أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم เป็นริวายะห์หรือรายงานจากท่านอิบนุมาญะห์อันอบีฮุรัยเราะฮ์รอฎิยัลลอฮุอันฮุกอละกอละรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซะยะตีอะลันนาสสะนาวาตุนขัดดาอะตยุซัดดะกูฟีฮัลกาซิบวะยุกัซซะบุฟีฮัสซอดิกวะยุตะมะนูฟีฮัลฆาอินวะยุคอวินุฟีฮัลอามีนซึ่งมีใจความว่าท่านอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุได้รายงานว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าสังคมมนุษย์เนี่ยจะมาถึงยุคหนึ่งซึ่งในยุคนั้นหมายถึงยุคใกล้ๆวันกิยามะห์จะมีการหลอกลวงมีการโป้ปดนะครับมีการใช้เล่ห์เพทุบายกันอย่างมากมายแล้วก็มากมายที่สุดที่ยุคนั้นนี่นะครับบรรดานักวิชาการได้อธิบายว่าไม่มีใครเลยแม้แต่คนเดียวที่จะไม่พูดโกหกที่จะอยู่ในลักษณะที่พูดในลักษณะที่เป็นความจริงนะครับหรืออาจจะมีพูดในลักษณะที่เป็นความจริงแต่ว่าจะไม่เป็นที่ยอมรับของคนในสังคมยุคนั้นเนี่ยจะเกิดขึ้นใกล้ๆวันกิยามะห์หรือใกล้ๆวันอวสานโลกท่านนบีบอกต่อไปอีกว่าในยุคนั้นเนี่ยนะครับผู้ที่ช่อฉนโกหกปิ้นป้อนจะถูกยอมรับว่าเป็นคนที่ซื่อสัตย์สุจริตมาดูนะครับท่านนบีบอกต่อไปอีกว่าวายุกัซซิบุฟีฮัสซอดิกนะครับคนในยุคนั้นเนี่ยนะครับที่มีความพูดจริงทำจริงซื่อสัตย์สุจริตสังคมจะมองว่าเขาเป็นคนปิ้นป้อนในยุคนั้นคนหลอกลวงคนปิ้นป้อนจะได้รับความไว้วางใจส่วนคนที่มีความรับผิดชอบสูงมีไม่เคยโกหกเลยเนี่ยนะครับคนเหล่านี้จะไม่ได้รับความไว้วางใจจะถูกกล่าวหาว่าเป็นคนหลอกลวงนี่เป็นหะดีษที่บันทึกโดยท่านอิหม่ามอิบนุมาญะห์เป็นหะดีษที่ถูกต้องพี่น้องครับคนในสังคมปัจจุบันนี้ถ้าหากว่าเราดูให้ดีแล้วเนี่ยนะครับเราจะเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับแล้วก็บางสังคมเนี่ยชัดเจนมากจริงๆแต่งตัวเนี่ยดูน่าเชื่อถือแต่ว่าความเป็นจริงแล้วเนี่ยมีแต่ความโป้ปดมีแต่ความปลิ้นปล้อนแล้วก็มีแต่ความหลอกลวงนี่เป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นในสังคมของเราอย่างดาดดื่นเลยท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงได้ใช้ให้ผู้ศรัทธาทั้งหลายนะครับมันขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้พระองค์ได้โปรดคุ้มครองเราเนี่ยให้พ้นจากผู้คนที่มีเล่ห์เหลี่ยมผู้คนที่โกหกปลิ้นปล้อนแล้วก็หลอกลวงในยุคท้ายๆนี้นะครับหลักการอิสลามเน้นเกี่ยวกับเรื่องของการที่เราจะได้รับข่าวหรือรับข้อมูลจากใครก็ตามแต่จะต้องระมัดระวังให้มากทีเดียวเพราะมันเป็นยุคของการเสแสร้งมันเป็นยุคของการที่เราจะสร้างภาพเข้าหากันนะครับภาพเนี่ยดูดีแต่งการดีมากนะครับพูดจามีเหตุผลพูดไพเราะเหมือนกับว่ามันไม่มีอาลามะนะครับไม่มีเครื่องหมายอะไรที่จะชี้ให้เห็นเลยว่าคนเนี่ยเป็นคนที่โป้ปดเป็นคนที่โกหกหลอกลวงแต่บทสรุปหลังจากที่อาจจะลงมือนะครับทำงานร่วมกับคนคนนี้แล้วจะพบว่าคนคนนี้มีเล่ห์เหลี่ยมมีความโป้ปดแล้วก็มีการโกหกหลอกลวงอย่างมากมายนี่คือลักษณะนะครับของมนุษย์ในประชาชาติสุดท้ายนี่นะครับที่จะมีการเสแสร้งที่จะมีการโกหกหลอกลวงกันในลักษณะเช่นนี้แล้วโกหกแล้วนี่นะพี่น้องครับมันเป็นที่น่าแปลกนะครับทั้งที่รู้ว่าเป็นเรื่องที่โกหกเนี่ยแต่คนในสังคมก็เชื่อถือนะครับมันเป็นเรื่องที่แปลกมากนะครับคนในยุคท้ายๆนี้นะครับแล้วในบางเรื่องเนี่ยโกหกอย่างเห็นชัดๆโฆษณาบางตัวเนี่ยนะครับรู้ว่าเป็นเรื่องที่โกหกรู้ว่าเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นไม่จริงหรอกนะครับแต่ว่ามันดูแล้วมันดูดีดูแล้วมันอะไรนะสบายตาสบายใจและเราก็เชื่อถือในคำโฆษณาตรงนั้นนี่เป็นสิ่งที่ท่านนบีบอกเอาไว้แล้วเนี่ยมันเกิดขึ้นจริงแล้วพี่น้องครับبسم الله الرحمن